iPhone 17 ในปี 2026 นะครับดันไปราคาใกล้มากกับ iPhone 15 Pro Max มือ 2มันก็เป็นที่น่าลังเลและน่าสงสัยว่าเราจะเลือกอะไรดีระหว่าง iPhone 15 Pro Max หรือ iPhone 17 ธรรมดามือ 1 กันฮะเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละจุดแล้วคนดูไปตัดสินใจกันเองนะครับว่าคุณจะเลือกอันไหน iPhone 15 Pro Max นะฮะวางจำหน่ายในปี 2023 มีอะไรใหม่ๆนะตอนนั้นเยอะมากเป็นรุ่นแรกที่เปลี่ยนบอดี้จาก Stainless Steel เป็นไทเทเนียมเป็นรุ่นแรกที่กล้องวิดีโอสามารถถ่าย Apple ProLog ได้มีหน้าจอ 120Hz Dynamic Island เครื่องใหญ่โตมโหฬารกล้องสวยกล้อง 3 ตัวครบทุกระยะหน้าจอ 15 Pro Max นะครับเป็น 6.7 นิ้วรองรับความสว่างสูงสุดที่ 2,000 นิตส์นะครับส่วน iPhone 17 นะครับก็มีสเปคที่ลดหลั่นลงมานะครับในเรื่องของหน้าจอนะฮะหน้าจอเนี่ยเป็นขนาด Compact 6.3 นิ้วครับเป็นโปรโมชั่น 120Hzเป็นรุ่นแรกนะที่เป็นรุ่นเริ่มต้นที่ได้จอโปรโมชั่น 110Hz เป็นเซรามิกชิล2นี่ก็จะแข็งแรงทนทานนะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดไม่ต้องติดฟิล์มนะฮะแต่ว่าแข็งแรงกว่า iPhone 15 Pro Max แน่นอนและอีกอันนึงที่เหนือกว่า iPhone 15 Pro Max ก็คือเรื่องของความสว่างครับอันเนี้ยผมอยากให้ทุกคนช่างใจกันเองว่าอันไหนสว่างกว่ากันนะฮะแต่ส่วนตัวผมมองว่าพอๆกันนะครับพอๆกันเวลาออกแดดออกอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกหนีกันขนาดนั้นนะครับเนี่ยเปิดสว่างสุดทั้งคู่ผมรู้สึกว่าความสว่างพอกันนะครับเวลาใช้จริงเนี่ยไม่รู้สึกว่าหนีกันขนาดนั้นทั้งในเรื่องของการเอาไปออกกลางแจ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าไม่ได้ต่างกันเพียงแต่ว่าในเรื่องหน้าจออย่างเงี้ยพอจอมันใหญ่กว่ามันก็จับถือสะดวกกว่านะครับผมแต่ iPhone 17 มันก็มีความคุ้มค่าในแง่ที่ว่ามันคือจอ 120Hz รุ่นแรกอะครับในรุ่นเริ่มต้นนะฮะก็คือแบบเราไม่ต้องจ่ายรุ่นโปรแล้วก็ได้จอ 120Hz แล้วต่างจากรุ่นก่อนๆหน้านี้นะฮะทีนี้นะครับมาถึงจุดที่ตัวเล็กน้องใหม่ได้เปรียบกว่ารุ่นใหญ่อย่าง15 Pro Max ก็คือชิปเซตการประมวลผลครับห่างกันแค่ 2 ปีแต่ช่างดูไกลกันเหลือเกินนะครับ15 Pro Max นะครับใช้เป็นชิป A17 Pro สถาปัตยกรรม3นาโนเมตรมี CPU 6 Core GPU 6 Core Neural Engine 16 Core รองรับ Apple Intelligence เต็มรูปแบบนะครับผมคล้ายๆกันครับตัวนี้เป็นชิป A19 บวกขึ้นมา2รุ่นนะครับผลิต3นาโนเมตรเหมือนกันนะครับผมแต่คะแนนนะครับตัวเลขไม่โกหกนะฮะผมต้องเอาตัวเลขมาคุยกันเพราะว่ามันเห็นภาพชัดที่สุดคะแนนในการประมวลผลเนี่ยห่างกันเยอะฮะตัวนี้นะฮะใช้กิกเบนซิกนะครับผมคะแนนมัลติคอร์อยู่ที่ 9,489 คะแนนแต่15 Pro Max อยู่ที่ 7,349 คะแนนครับส่วนในเรื่องของการประมวลผล CPU นะครับ Geekbench ให้คะแนนตัว 15 Pro Max อยู่ที่ 28,661 คะแนนแต่ iPhone 17 ครับผมรุ่นเล็กกระทืบพี่สเละเลยฮะ 37,754 คะแนนแล้วก็อันตูตู้ครับผมหลายๆคนก็แบบว่าเขาเลิกใช้อันตูตู้กันแล้วผมแค่เอามาเปรียบเทียบประสิทธิภาพ2รุ่นไม่ได้บอกว่ารุ่นไหนแรงที่สุดในตลาดนะครับตัว iPhone 15 Pro Max นะครับ1 ล้าน 2นะครับได้ประมาณ1 ล้าน 270,000ตัวนี้นะครับ iPhone 17 เครื่องเล็กๆแค่นี้นะครับคะแนนแม่งทะลุไป2ล้าน1แสน20,000เลยนะฮะก็คือห่างกันประมาณแบบเกือบ 70% เหมือนกันนะครับในแง่ของความแรงนะฮะแต่จริงๆผมก็จากที่ลองใช้จริงเนี่ยเรารู้สึกได้ถึงความแรงขึ้นประมาณแค่แบบ 30-40% เท่านี้นะครับผมในเรื่องของการ Export วิดีโออะไรอย่างเงี้ยครับผมการเล่นเกมไม่ได้หนีกันมากนะฮะซึ่งต้องอธิบายอย่างนี้ครับพอเราพูดคะแนนกันเสร็จหายงงแล้วใช่ไหมเรามาฟังข้อมูลแบบย่อยมาแล้วนะครับตัวชิป iPhone 17 แรงกว่าจริงครับใหม่กว่าย่อมแรงกว่านะฮะแต่การใช้งานทั่วไปในชีวิตคนเราธรรมดาชีวิตประจำวันนะครับทักแบบ daily task ทั่วไปอย่างเงี้ยไม่ได้หนีกันเลยนะครับผมพอๆกันเลยต่างแค่ขนาดหน้าจอนะครับแต่ความไวความเร็วความแรงนี่คือผมให้เหมอนะฮะให้เหมอกันเลยนะครับผมไม่ได้หนีกันมากซึ่งมันจะไปเห็นผลแค่ตอน Export วิดีโอนะครับผมในแบบแคปคัทอะไรเงี้ยซึ่งเร็วกว่ากันแค่หลักแบบนาที2นาทีไม่เกิน5นาทีอะฮะคือไม่ได้แบบเร็วกว่าช้ากว่าจนหน้าหงุดหงิดขนาดนั้นนะครับผมแต่จุดที่ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันต่างกันจริงๆก็คือเรื่องของกล้องถ่ายรูปครับอันนี้เหมือนเอา17มาแกล้งนะครับผมแต่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะมันมีข้อดีในตัวของมันมีความเหนือกว่าในตัวของมันนะครับมาเริ่มที่15 Pro Max ก่อนนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันอันนี้เป็นกล้อง3ตัวนะครับซึ่งคุ
คุณภาพก็เทพใช้ได้เลยกล้องหลัก48ล้านพิกเซลกล้องอัลตร้าไวด์12ล้านพิกเซลมีออโต้โฟกัสกล้องเทเลโฟโต้12ล้านพิกเซลนะครับผมซูมได้สูงสุด25เท่าแต่สำหรับผมนะถ้าใช้จริงแบบไม่เสียความละเอียดอยู่ที่5เท่าOptical Zoom 5 เท่าเนี่ยถือว่ากำลังดีใช้งานได้จริงนะครับกล้องหน้า12ล้านพิกเซล True Depth นะครับผมยังเป็นกล้องหน้าแบบเดิมอยู่อย่างน้อยๆแบบขยับมาจาก14เป็น15ก็ยังเป็นกล้องหน้าออโต้โฟกัสนะฮะแต่ว่าจะไม่ได้มีลูกเล่นหรูหราอะไรนะครับแต่ตัวนี้ครับตัวนี้นะฮะผมรู้สึกว่ามันเพียงพอใช้งานต่อการถ่ายรูปคนทั่วไปแบบ 90% ในชีวิตจริงแล้วโอเคคุณมีเลนส์เทเลโฟโต้จริงๆมันก็ดีถ้าเกิดคุณไปแบบถ่ายคอนเสิร์ตถ่ายนกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตทุกสัปดาห์ตลอดเวลาไงหรือมีคนดูหรืออาจจะมีคนดูซึ่งผมว่าถ้าคุณมีตังค์ดูคอนเสิร์ตตลอดเวลาผมว่าคุณไปซื้อมือถือที่มันซูมไกลๆชัดๆดีกว่าซึ่งคนที่ใช้ iPhone 17เนี่ยนะครับสิ่งที่คุณจะได้กล้องหลัก48ล้านพิกเซลนะครับและกล้องอัลตร้าไวด์ที่เหนือกว่านะครับเหนือกว่า iPhone 15 Pro Max เป็น48ล้านพิกเซลนะครับผมเซ็นเซอร์ใหญ่กว่าในตัวเครื่องที่เล็กกว่านะครับผมแต่ไม่มีเลนส์เทเลโฟโต้มาให้นะครับคือกล้องหน้าครับกล้องหน้าเซนเตอร์สเตทกล้องหน้ารู้มุมทุกมุมกล้องหน้ามุมกว้างชิบหายไววอดกว้างจนถ่ายแบบเห็นดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมีใน iPhone 17 รุ่นธรรมดานะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครเป็นสายกล้องหน้าตัว iPhone 15เอาจริงไม่ได้แย่เพียงแต่ว่ามันเป็นแบบเดิมงงไหมไม่งงเนาะเนี่ยผมถ่ายให้ดูกว้างสุดของ iPhone 15เป็นงี้จึ๊กกว้างสุดของ iPhone 17อย่างงี้แค่เนี้ยดูความกว้างเห็นป่ะนี่คือกว้างสุดของทั้งคู่นะครับผมอันนี้จะเรียกว่าอวยก็ได้หรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับแต่กล้องหน้า iPhone 17 Series คือกล้องหน้าที่ดีที่สุดในตลาดสมาร์ทโฟนนะตอนนี้กล้าพูดส่วนเรื่องงานวิดีโอครับอันเนี้ยมีความแตกต่างและเป็นสิ่งที่ผมบ่นชิบหายไว้วอดมาหลายคลิปแล้วก็คือว่าโอเคทั้งคู่เนี่ยถ่ายได้ 4K 10 เฟรมเหมือนกันคุณจะถ่าย Dolby Vision HDR ก็ถ่ายได้ทั้งคู่แต่ถ้าเกิดจะถ่าย Apple Lock เอาไปเกรดสีต่อถ่ายไฟล์10 บิตไปทำสีต่ออย่างเงี้ยมันต้อง15 Pro Max ครับถึงจะเก่ากว่าแต่ก็เก่ากว่าในแง่ฟีเจอร์นี้นะฮะยังมีฟีเจอร์ที่แบบว่า iPhone รุ่นใหม่ iPhone 17 เนี่ยทำไม่ได้นะครับผมไม่ใช่ทำไม่ได้หรอกไม่ได้ทำผมมองว่าถ้าเกิดคุณซื้อ iPhone 15 Pro Max เนี่ยครับถ้าในเรื่องกล้องนะมันก็จะได้อะไรที่มันยืดหยุ่นมากกว่าทำอะไรได้มากกว่าแต่ถ้าเกิดเอาแค่ครอบคลุมการใช้งานที่เราได้ใช้จริงๆใช้ประจำในชีวิตทั่วไปiPhone 17 ธรรมดานี่โคตรเพียงพอแล้วครับผมโคตรเพียงพอแบบเต็มอิ่มเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่แล้วนะฮะต่อมาครับมาคุยถึงเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างอันเนี้ยครับจะต้องบอกตรงว่ามันจะเทียบกันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือว่าเครื่องที่ผมใช้อยู่นะครับ15 Pro Max เนี่ยผมใช้ตั้งแต่เป็นมือหนึ่งนะครับผมเครื่องที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ15 Pro Max เนี่ยใช้เป็นเครื่องประจำเนี่ยผมใช้มาประมาณครึ่งปีแต่มันเป็นเครื่องใหม่แกะกล่องฉะนั้นสุขภาพแบตเนี่ยมันจะ 100% นะครับผมแล้วก็รอบชาร์จเป็น0ไม่เคยใช้งานมาก่อนผมเป็นผู้ใช้เครื่องนี้คนแรกนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเข้าไปในตลาดนะครับผมตลาดที่ซื้อขายมือถือทั่วไปอย่างเงี้ยiPhone 15 Pro Max เนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับสุขภาพแบตจะเหลือนะครับถ้าอย่างดีๆเลยมีเลข90นำหน้าเห็นนะครับ91 92ซึ่งเป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่ที่ผมเจอเลยเนี่ย85 87% 83% อย่างเงี้ยแบตเตอรี่ความอึดมันก็จะลดลงมานะครับถ้าเกิดคุณไปซื้อ15 Pro Max มือ2นะครับส่วนไอเนี้ยมันของใหม่ไงฉะนั้นถ้าแกะกล่องมาเนี่ยมันก็สุขภาพแบต 100% แต่ในแง่การใช้งานจริงนะครับในแง่การใช้งานจริงยังไงนะครับผมคือขนาดแบตพื้นฐานเนี่ยของ iPhone 15 Pro Max เนี่ยมันใหญ่กว่าแล้วถ้าเกิดผมเอามาหักลบจากที่คุณไปซื้อเครื่องมือ2มีการลดหลั่นลงมาของสุขภาพแบตเตอรี่อย่างเงี้ยผมก็มองว่าก็อาจจะไม่ได้หนีกันมากนะครับผมตัวนี้ก็ยังจะบวกกว่าแบบประมาณแบบสัก 10% อะไรเงี้ยครับผม 10-15% ที่จะอึดกว่า iPhone 17 นะฮะในเรื่องของแบตเตอรี่แต่ผมว่าถ้าใช้งานจริงๆไม่ได้สังเกตไม่ได้ไปจี้จุดอะไรมันมากโดยรวมพอๆกันนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับสรุปง่ายมากเลยฮะถ้าเกิดคุณต้องการความคุ้มค่าเป็นเครื่องที่ยังแรงยังเร็วอยู่อัปเดต iOS ได้ยาวๆนะครับผม15 Pro Max ตัวนี้น่าสนใจมากครับในการที่จะหาซื้อมือ2มาใช้นะฮะApple Intelligence คุณได้แน่นอนปีหน้าเขาอาจจะอัปเกรดเพิ่ม Anthropic เข้ามาเพิ่ม Gemini เข้ามาอะไรคุณก็จะได้ใช้งานนะครับผมแล้วก็เรื่องของการอัปเดต iOS เนี่ยนะครับก็จะได้ขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำอีก5เวอร์ชันก็คือคุณจะได้อัปเดตอย่างน้อยๆเนี่ย5ปีเป็นอย่างน้อยนะครับและประสิทธิภาพโดยรวมมันก็ยังเร็วแรงอยู่มากๆจากที่ผมไปลองเล่นมาหลายๆรุ่นเนี่ยนะครับไม่ได้รู้สึกเลยว่า
iPhone 15 Pro Max คือเทคโนโลยีเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับผมก็ถือว่าทำมาเผื่ออนาคตได้ดีใช้ได้เลยนะฮะสำหรับ iPhone 15 Pro Max แต่สิ่งที่คุณจะเจอนะครับสำหรับการซื้อเครื่องมือ2แน่นอนครับริ้วรอยครับผมวัสดุไทเทเนียมเนี่ยนะครับไม่ได้คงทนขนาดนั้นคงทนในแง่โครงสร้างมันจะแบบว่าหักบินแตกงออะไรเงี้ยยากแต่เรื่องของการเป็นรอยเงี้ยก็ยังเป็นง่ายอยู่นะครับผมแต่เป็นน้อยกว่าตัวพวก stainless steel นะพวกนั้นมันเป็นแบบโลหะขัดเงาอะยังไงมันก็ขึ้นรอยขึ้นขนแมวได้ง่ายกว่าแต่ตัวไทเทเนียมอะครับจะเป็นรอยได้ยากกว่าแต่ก็ยังพอมีบ้างนะครับถ้าเกิดคุณไปหาซื้อเครื่องมือ2แต่บอกเลยว่า iPhone 15 Pro Max เนี่ยนะครับในตลาดตอนเนี้ยเครื่องสวยๆเนี่ยยังหาได้หาง่ายอยู่ไม่ได้ยากมากนักมีร้านจำหน่ายเต็มไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องของความจุในการซื้อนะครับตัว iPhone 15 Pro Max เนี่ยถ้าเกิดสมมติคุณกำงบเท่ากับการซื้อ iPhone 17 ธรรมดานะครับผมประมาณแบบไม่เกิน 30,000 อย่างเงี้ยผมแนะนำให้ซื้อแบบ512 กิกขึ้นไปนะครับหรือว่า1 เทราไบต์ไปเลยก็ได้นะฮะแต่ไม่แนะนำให้ซื้อตัว 15 Pro ธรรมดาตัว 15 Pro ธรรมดาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัว 15 Pro ธรรมดาผมรู้สึกว่าแบตเตอรี่มันไม่ค่อยอึดไปหน่อยนะครับแล้วก็ตัวเครื่องมันเล็กเนี่ยไทเทเนียมมันระบายความร้อนได้ไม่ดีขนาดนั้นมันก็จะมีความร้อนที่สูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับผมเนี่ยเคยใช้ 15 Pro ธรรมดาก่อนที่จะมาซื้อตัว 15 Pro Max ซึ่งถ้าใครไม่ได้ซีเรียสว่าแบบว่าอีกปีนึงจะต้องเปลี่ยนแบตและจะต้องแกะเครื่องจะต้องดูเครื่องอะไรเงี้ยจัดได้ครับซื้อได้ iPhone 15 Pro Max มันจะเป็นมือถือที่ดีสำหรับคุณแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้อยากยุ่งยากฉันอยากใช้ชีวิตปกติสุขตลอดระยะเวลาการรับประกันเครื่องแกะกล่องมาแล้วใช้เลยไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องมาลุ้นปัญหาคราวหลังอะไรiPhone 17 ครับซื้อได้เลยเหมือนกันครับผมเป็นรุ่นสุดคุ้มทั้งคู่นะฮะตัวเนี้ยความจบของมันคือมันเป็นตัวรุ่นธรรมดาที่อัปเกรดมาจบแล้วได้จอ120 เฮิรตซ์ได้กล้อง2ตัวเป็น48ล้านพิกเซลทั้งคู่ได้กล้องหน้าเป็น Center Stage นะครับมุมมองกว้างถ่ายแนวตั้งถ่ายแนวนอนในท่าเดียวกันได้หมดนะครับผมชิปเซ็ตก็แรงนะฮะ A19 ถ้าซื้อตอนนี้ผมว่า6-7 ปีนะฮะการันตีความแรงได้เลยนะครับผมก็แล้วแต่จะเลือกเลยครับใครไม่อยากมีปัญหาซื้อ iPhone 17 ครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้มือถือที่ครบครันแรงๆที่ราคาลงมาแล้วในปีนี้ iPhone 15 Pro Max ครับผมประมาณนี้ฮะสำหรับการเปรียบเทียบมือถือทั้ง2รุ่นนี้นะครับผมก็ไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมเงินเป็นของคุณวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ